สวัสดีทุกคนครับคลิปนี้จะพามาอัปเดตรีวิวเส้นทางรถไฟฟ้า BTS สายสีลมจากบางหว่าไปสนามกีฬาแห่งชาติครับอยากทราบว่าเราสามารถอยู่ในระบบได้นานกี่นาทีครับผม2 ชั่วโมงค่ะถ้าเกินนี้มันจะมีค่าจะมีค่าปรับค่ะเท่าไหร่ราคาสูงสุด47 บาทค่ะโอเคครับอยากรู้ว่าเราสามารถอยู่ในระบบได้นานกี่ชั่วโมงครับผมอันนี้ไม่เกิน4 ชั่วโมงนะครับอ๋อโอเคครับเจ้าหน้าที่แต่ละคนนี้ก็บอกเวลาไม่เท่ากันเลยครับบางคนบอก4บางคนบอก2หรือบางคนบอก5ชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่จะบอกกันแค่2ชั่วโมงครับแต่เท่าที่ผมเคยลองอยู่ให้นานที่สุดนะครับเกิน4ชั่วโมง20นาทีก็ยังออกจากระบบได้ครับก็แสดงว่าอยู่ได้ไม่เกิน5ชั่วโมงตามที่เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกจริงครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับอันนี้ก็อาหมวยตอนนี้เวลา 15:51 วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 ครับผมในคลิปผมบอกผิดครับมันคือ 15:31อันนี้ไม่ค้างครับตอนนี้เราไปสายสุขุมวิทอันนั้นค้างครับผม
เชื่อมต่อกับรถไฟสายวงเวียนใหญ่ครับผมเนี่ยสถานีเชื่อมต่อกับที่หยุดรถไฟวุฒากาศครับผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารพิเศษมีบางจังหวัดที่สถานี Next station ตลาด Interchange เนี่ยที่หยุดรถไฟวุฒากาศที่เขาพูดถึงว่าตรงนี้ครับและในอนาคตอ่ะสถานีนี้ก็จะเชื่อมกับสายสีแดงได้ด้วยอ่ะไม่ใช่สถานีตลาดปูนะครับสถานีวุฒากาศที่ผมพูดเมื่อกี้ครับผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถเพื่อหยุดฟัง ตลาดพูดแต่ป้ายสถานีเชื่อมต่อกับ BRT หายไปฮะ สถานีต่อไปโพธิมิตร Next station โพธิมิตร ข้างล่างนั้นสาย15ครับผมที่จอดอยู่คือแนวก่อสร้างสายสีม่วงครับผมตอนที่เรามาอัปเดตปี65นั้นยังไม่มีนะครับ
那个简单一点的是。是很轻的，和那个谈判结束回来，他看见了他不哭的。我们走他就不哭啊，什么？ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารสุดพิเศษ BRT ได้ที่สถานีต่างๆ Next station ช่องนนทรี Interchange เนี่ย
走想不到那个 สถานีนี้เชื่อมต่อกับรถด่วน BRT ที่ทางออก 5 ครับผม 除了有其他的这个。เนี่ยอันนี้สวนเฟสที่ 2 ครับผม เดี๋ยวไว้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพาเดินมาดูครับ 就可以。对啊。这个盖了。哎，我开门给你弄过去。去哪面啊？这外面热死了，走走走。สถานีนี้ก็จะเชื่อมกับสายสีน้ำเงินครับผมที่ทางออก 4 ครับ
ยาม สยามโดยประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างที่ชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention please mind the gap between train and platform ใครจะมาสยามมาต่อก็ให้ลงที่นี่ครับผม ไปภูพจน์ชานชาลาหนึ่งไปเคหะชานชาลาหนึ่งไปภูพจน์ชานชาลาสองครับผม ตรงนี้เป็นป่าแล้วครับ สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีโน้นขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention please this train is not inside มาถึงที่นี่เวลา 15:56 ครับผม เขาสับรางไว้รออยู่แล้วครับ ใช้เวลาเดินทางจากบางหว่ามาที่นี่ 25 นาทีครับ คลิปนี้มันก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ